คนคงรู้จักหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเท่ากันดีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้มีปฏิปทาอันงดงามและอภินิหารอันเลื่องลือท่านเป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์มากมายที่ได้เกิดขึ้นจริงตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่และได้มีการบันทึกไว้บ้างใครจะเชื่อว่าเพียงแค่ใบไม้ธรรมดาจะสามารถกลายเป็นตัวต่อได้ด้วยคาถาอาคมของหลวงปู่เองหรือเรื่องราวของคนที่รอดพ้นจากอันตรายด้วยบารมีของท่านเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับหลวงปู่สุขขนาดแม้ท่านมรณภาพไปแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่หลายคนอาจไม่เคยรู้เกิดขึ้นอีกมากมายจะมีเรื่องอะไรบ้างไปไขความลับกันครับมาเริ่มกันด้วยภาพถ่ายปริศนามีภาพถ่ายรูปหนึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นภาพของหลวงปู่สุขเป็นภาพพระภิกษุใบหนึ่งซึ่งได้ถ่ายในขณะที่มรณภาพไปแล้วและบรรดาลูกศิษย์ได้จัดท่าให้ท่านนั่งเพื่อถ่ายเป็นที่ระลึกครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ. 2466เชื่อกันว่าเป็นภาพถ่ายของหลวงปู่สุขเพราะมีการเผยแพร่ภาพใบนี้มาโดยตลอดว่าเป็นภาพหลวงปู่สุขหลังจากมรณภาพไปแล้วแต่จากการสืบค้นประวัติหลวงปู่สุขของนายแพทย์สำนวนปารวัตรวิชัยที่ได้ทำการค้นคว้าจากการสอบถามเรื่องราวของหลวงปู่สุขจากบุคคลใกล้ชิดกับหลวงปู่และมีชีวิตอยู่ทันในขณะที่หลวงปู่สุขยังอยู่จนได้มาเรียบเรียงเป็นหนังสือเล่าเรื่องพระครูวิมลคุณากรวงเล็บสุขและกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่พิมพ์เป็นที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพนายปัญญาประเสริฐศิลป์เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2542ที่เป็นหลักฐานอันน่าเชื่อถือได้มากที่สุดก็ไม่ได้กล่าวถึงภาพถ่ายพระภิกษุที่กล่าวถึงข้างต้นแต่อย่างใดทั้งที่นายแพทย์สำนวนได้เขียนถึงภาพถ่ายและภาพเขียนหลวงปู่สุขจำนวนหลายภาพที่พบเห็นและสิ่งหนึ่งที่นายแพทย์สำนวนได้บันทึกไว้ในหนังสือซึ่งคนทั่วไปไม่ค่อยทราบกันก็คือหลวงพ่อสุขนายแพทย์สำนวนใช้คำว่าหลวงพ่อเป็นคนร่างใหญ่ผิวดำแดงและศีรษะล้านโดยคนใกล้ชิดของหลวงปู่เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่ามือและเท้าของหลวงปู่สุขเป็นโรคด่างขาวทั้งสองข้างเป็นเท่าๆกันด้านหลังมือเป็นด่างขาวตั้งแต่ปลายนิ้วมือถึงข้อแรกของนิ้วส่วนด้านฝ่ามือด่างขาวตั้งแต่ปลายนิ้วมือถึงข้อที่สองส่วนที่เท้านั้นนิ้วเท้าถึงโคนนิ้วส่วนฝ่าเท้านั้นขาวเกือบทั้งหมดมือและเท้าเป็นเหมือนกันและเท่ากันทั้งสองข้างนายดำจีนไผ่ซึ่งเคยปรงผมให้หลวงปู่สุขสมัยบวชเป็นพระเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าหลวงพ่อสุขยังมีด่างขาวอีกแห่งหนึ่งบริเวณที่ริมฝีปากล่างแต่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่สะดุดตาในรูปถ่ายที่ชัดก็ยังพอสังเกตได้อย่างไรก็ตามเคยมีผู้ให้ความสนใจกับภาพถ่ายใบนี้และกล่าวไว้ว่าไม่น่าจะเป็นพระภิกษุด้วยเหตุที่ว่าหากเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วมีคฤหัสถ์ไปจับประคองศีรษะเช่นนั้นก็คงไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งในภาพนั้นมีการไว้หนวดที่ยาวและอย่างน้อยก่อนทำการถ่ายภาพนี้หากเป็นภาพหลวงปู่สุขควรห่มจีวรให้หลวงปู่สุขให้เรียบร้อยก่อนถ่ายซึ่งไม่ว่าอย่างไรภาพถ่ายใบนี้ก็ยังคงต้องหาคำตอบกันอีกครั้งว่าสุดท้ายเป็นภาพใครกันแน่กลับมาที่หนังสือประวัติหลวงปู่สุขที่เป็นการสืบค้นคว้าของนายแพทย์สำนวนยังได้กล่าวถึงวันที่หลวงปู่สุขมรณภาพไว้ว่านายเงินคงพาณิชย์ซึ่งอยู่บ้านเหนือวัดปากคลองมะขามเท่าผู้ทำหน้าที่ปรงผมให้หลวงปู่สุขเป็นคนสุดท้ายว่าก่อนที่หลวงปู่สุขจะมรณภาพ 4-5 วันท่านใช้ให้พระไปตามหลวงพ่อปื้มซึ่งเป็นน้องชายของท่านมาพบและสั่งให้หาเทียนเล่มละ1 บาท 5 เล่มกรวย10 กรวยให้ใส่ข้าวตอก5 กรวยดอกไม้5 กรวยและสั่งให้หลวงพ่อปื้มเตรียมไว้ให้พร้อมเมื่อจะถึงเวลามรณภาพนั้นท่านสั่งให้หลวงพ่อปื้มจุดเทียนไว้ที่หัวนอนท่านพนมมือขึ้นหลับตาแล้วก็มรณภาพไปด้วยอาการอันสงบโดยในคืนก่อนที่หลวงปู่สุขจะมรณภาพ1 คืนมีคนเห็นกันเป็นจำนวนมากว่ามีแสงสว่างสุกใสคล้ายดวงจันทร์มีขนาดเท่ากับบาทลอยอยู่เหนือวัดปากคลองมะขามเท่าเป็นเวลา1 ชั่วโมงและก็ลอยหายไปทางทิศเหนือและเมื่อหลวงปู่สุขกำลังจะมรณภาพนั้นก็ได้มีผู้คนจำนวนมากเห็นวิมานยอดแหลมลอยลงมา
เหนือวัดปากคลองมะขามเฒ่าพอหลวงปู่มรณภาพลงวิมานนั้นก็หายไปเมื่อท่านมรณภาพณเดือนยี่แรม1 ค่ำปีกุลตรงกับวันจันทร์ที่21 มกราคม 2466 เวลาประมาณ 4 โมงเย็นรวมอายุได้ 76 ปีทางวัดได้ตีระฆังขึ้นเพื่อบอกให้ชาวบ้านรู้มีการจัดตั้งศพที่กุฏิของท่านมีการขนย้ายของต่างๆออกจากกุฏิเพื่อตั้งศพจึงเป็นโอกาสให้ลูกศิษย์แย่งของต่างๆของหลวงปู่เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวหมดเพราะฉะนั้นการค้นคว้าเรื่องต่างๆจึงต้องเริ่มศึกษาจากลูกศิษย์ต้องสืบให้รู้ว่าใครเอาอะไรไปบ้างทำให้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่ามีของท่านเหลืออยู่น้อยเต็มทีเกือบจะเรียกได้ว่าไม่มีเหลืออยู่เลยก็ว่าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่พิมพ์และพระที่เหลือก็ถูกลูกศิษย์นำไปเก็บที่บ้านทั้งหมดและในวันแรกที่ได้มีการตั้งร่างของหลวงปู่ก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นคือมีจิ้งจกนับพันตัวมาชุมนุมบนเพดานเกาะอยู่เต็มไปหมดส่งเสียงร้องการระงมเหมือนจะแสดงความไว้อาลัยในตัวหลวงปู่และยิ่งดึกก็ยิ่งมาเพิ่มเป็นหมื่นตัวเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจแก่บรรดาผู้ที่มาเคารพศพเป็นอย่างยิ่งซึ่งอาจเป็นเพราะว่าในตอนที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่จิ้งจกเหล่านี้ได้รับความเมตตาจากท่านเสมอมาเมื่อตั้งสรีระของท่านไว้ในกุฏิก็ต้องมีการจัดเวรยามเฝ้าเพราะกลัวคนจะมาแอบฉีกจีวรและสบงไปหมดเมื่อรดน้ำศพแล้วจึงเอาร่างของท่านลงใส่โลงก่อนบรรจุร่างลงโลงก็เปลี่ยนผ้าห่มจีวรให้ใหม่และพันด้วยผ้าขาวโดยใช้ผ้าขาวหลายพับพันจึงบรรจุร่างลงโลงทางวัดได้เก็บรักษาร่างท่านไว้1 ปีต่อมาวันขึ้น5 ค่ำเดือน 5ตรงกับวันที่ 28 มีนาคมพ.ศ. 2467 พระประหลัดแหเจ้าอาวาสวัดพรวนได้นำร่างท่านออกจากโลงเพื่อแยกส่วนที่เป็นเนื้อและกระดูกออกและใช้ผ้าขาวห่อนำกระดูกไปบรรจุโลงใหม่ทำด้วยไม้สักกว้าง1 ศอกยาวประมาณ1 เมตรต่อไปก็ได้นำร่างท่านแห่ไปตั้งไว้ที่วัดหนองบัวอำเภอวัดสิงห์ไปถึงวัดตอนเย็นทำพิธีสวดอยู่1 คืนพอรุ่งเช้าก็แห่จากวัดหนองบัวไปวัดท่าจันทร์ตำบลหนองขุ่นตั้งศพอยู่อีก1 คืนโดยในวันขึ้น7 ค่ำเดือน 5ร่างท่านก็ถูกนำขึ้นบนเกวียน3 ล้อที่ขุนวาปินปีชาเป็นผู้สร้างชักลากร่างที่ตั้งบนเกวียนผ่านจากวัดท่านจันทร์ผ่านทุ่งนาเวลาผ่านหัวคันนาก็จะช่วยกันยกเกวียนขึ้นชักลากเกวียนตรงไปที่ตลาดอำเภอวัดสิงห์ข้ามคลองมะขามเฒ่าซึ่งขณะนั้นเป็นฤดูน้ำแล้งน้ำแห้งจนมาถึงวัดปากคลองมะขามเฒ่า5 โมงเย็นได้แห่เวียนรอบเมรุ3 รอบเมรุทำเป็นเขาสูงเรียกว่าเขาวงกฏใช้ไม้ไผ่สารปิดทับด้วยกระดาษตอนล่างทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆตอนบนทำด้วยผ้าขาวล้วนตอนล่างบางส่วนทำเว้าเป็นถ้ำเวลาเอาลงศพขึ้นเมรุใช้รอกดึงมีพระครูสิงหชยสิทธิ์เป็นผู้คอยรับอยู่ด้านบนงานศพเป็นงานใหญ่มีงาน7 วัน 7 คืนมีการละเล่นมากมายเช่นหุ่นกระบอกลิเกหนังใหญ่มีจุดพลุดอกไม้ไฟร่างของท่านได้ถูกเผาจริงในวันขึ้น10 ค่ำเดือน 5เวลาประมาณตี 3และในวันที่มีการเผาร่างของหลวงปู่นั้นก็ได้มีปลาหลากหลายชนิดขนาดใหญ่ทั้งสิ้นเช่นปลากรายปลาเบี้ยวปลาเทโพต่างพากันมาดำผุดดำว่ายอยู่เต็มหน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่าตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาที่ทำการเผาร่างของหลวงปู่แล้วมันก็แยกย้ายกันไปเหมือนกับว่าพวกมันมาแสดงความกตัญญูรู้คุณและร่วมส่งวิญญาณหลวงปู่เป็นครั้งสุดท้ายในวันเผานั้นก็ได้มีเหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นได้มีลูกศิษย์เป็นจำนวนมากแย่งกระดูกคนละเล็กคนละน้อยจนเกือบหมดส่วนที่เหลือบรรจุในพระปางขนาดเล็กซึ่งพระครูสิงหชยสิทธิ์ซื้อมาจากกรุงเทพนายแพทย์สำนวนได้สอบถามจากลูกศิษย์หลายท่านที่มีกระดูกของท่านที่ยังไม่ได้เผาอยู่บูชาว่าได้กระดูกมาอย่างไรเขาตอบว่าได้มาตอนเอาศพออกแห่เวียนนอกวัดไปตั้งตามวัดต่างๆมีคนลักเอากระดูกไปมากเอาไปตอนดึกๆชาวบ้านหลับกันหมดจนอาจกล่าวได้ว่าร่างของหลวงปู่นั้นมีการเผาจริงๆเฉพาะส่วนศีรษะเท่านั้นอย่างไรก็ตามจากเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่สุขที่นายแพทย์สำนวนได้สืบค้นจากการสอบถามบรรดาผู้ที่มีชีวิตอยู่ทันหลวงปู่ซึ่งล้วนเคยใกล้ชิดกับหลวงปู่ทำให้ข้อมูลเหล่านี้ล้วนเป็นที่น่าเชื่อถือ
เป็นหลักฐานอย่างดีสำหรับอัตโนประวัติหลวงปู่ที่ได้รับการบันทึกไว้เพราะฉะนั้นเรื่องราวหลังจากหลวงปู่สุขมรณภาพไปแล้วการกระทำบางประการของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ใครอยากได้ครอบครองบรรดาวัตถุต่างๆที่เคยเป็นของหลวงปู่สุขด้วยเชื่อว่าเป็นของดีที่จะคุ้มครองตนแต่วิธีการซึ่งได้มานั้นนับว่าเป็นการไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่งภาพถ่ายเมรุเผาศพหลวงปู่สุขนั้นนายแพทย์สำนวนได้บรรยายไว้ว่าภาพนี้เป็นภาพที่หายากมากเข้าใจว่าจะมีภาพเดียวเท่านั้นทางขวามือจะเห็นถนนก่ออิฐเดินเชื่อมมาระหว่างบันไดหน้ากุฏิไปยังศาลาหลังเก่าซึ่งจะมองเห็นยอดช่อฟ้าด้านหลังทางด้านหลังเมรุอย่างชัดเจนในปัจจุบันสถานที่ตั้งเมรุด้านตะวันออกถูกน้ำเซาะเสาพังลงไปหมดแล้วในภาพจะเห็นเมรุทำสูงมากพื้นชั้นบนอยู่ระดับจั่วของศาลาทางขึ้นเมรุแรกๆจะต้องผ่านถ้ำซึ่งมีผู้รักษาปากถ้ำยืนอยู่จากนั้นจึงจะมีด้านทางขึ้นสู่เมรุสรีระของท่านนำขึ้นสู่เมรุโดยวิธีชักรอกจะสังเกตเห็นว่าในรูปนั้นจะเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ใส่เสื้อกุยเฮงแขนค่อนข้างยาวท่านผู้นี้คือนายงาต่อมาก็ได้บวชและเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าคลองมะขามเท่าองค์ที่6แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใดเรื่องราวของหลวงปู่สุขก็ยังคงเป็นที่กล่าวขานและจดจำของผู้คนทุกยุคทุกสมัยปาฏิหาริย์ของท่านเป็นสิ่งที่เตือนใจให้เรามีความเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งความดี